ฮะถ้าคุณลองถ่ายรูปให้หน่อย นั่นไงถ่ายให้น้องบิดอ่ะน้องบิดบอกน้องบิดชวนกินข้าวหน่อยสิกินข้าวกันนะวันคะนี้กินข้าวกันนะคะ กินข้าวตอนเที่ยงค่ะน้องบิดกินไก่ย่างโอ้โหมีเหลตาเลยเนี่ยโอ้โหนี่อร่อยมากๆนี่อาหารเที่ยงวันนี้ส้มตำเอาออกให้หน่อยเอาออกได้มานี่ไงเอาเราใส่ด้วยกันข้าวใส่ด้วยกันเลยนี่เลยจุ่มใส่ซอสจอดนี่เลยกินด้วยกันเลยเรากินด้วยกันมีส้มตำไก่ย่างปันตับนี่กะเพราปลาหมึกมีไก่กับแกงไว้นะอันนี้หมกอะไรนะหมกทะเลหมกอะไรเนี่ยหมกอะไรวะทะเลหรือเปล่าใช่ทะเลมั้งใช่ลองชิมดูนี่อาหารตอนเที่ยงนะมีหลายอย่างมากต่อไปเป็นการชิมน้องบิดชิมแล้วน้องบิดอร่อยไหมอร่อยนี่น้องบิดเก่งมากเลยวันนี้นี่เลยเริ่มต้นด้วยโอ้โหแสบท้องถ้าคุณเอานี่ทำแบบนี้นะมาแหละกัดกินกัดจะแซ่บเลยอร่อยไหมลูกอร่อยนี่ไก่ต้องบิดกินเยอะๆนะเมื่อวานก็ไม่กินข้าวน้องบิดนี่ไงหนังไก่ที่น้องบิดชอบโอ้โหเก่งมากโอ้เอาทำไมลูกเอาไปแข็งมันมีผักเหรอไม่ใช่ไม่กินมันไม่ชอบอันนี้คือจะไข่แม่กินไก่นี่อุ้ยสะอึกอะสะอึกน้ำแก้วเอาเลยแม่มาอุ้ยสะอึกใครกดมันลูกโอ้ยกดไหลย้อนชิมนี่เลยโอ้โหเอานี้ก่อนโอ้โหสุดยอดวันนี้ดูน้องบีกินขนมตอนเริ่มเลยไก่ย่างวิเชียรของปลอมวิเชียรปลอมตอนนี้ก็รถคันรถแม่เนาะถึงรถหนึ่งถึงดอกนั่นละ3 ครั้งถึงนี่แล้วเดี๋ยวพระวงขอข้าวกินหน่อยขอข้าวกินบ้างสิโอ้โหขอนมหน่อยกะเพราปลาหมึกกินไก่ไม่ได้ไก่กินได้ไก่แม่ก็กินกินหรอกอุ้ยคือกินมาที่กินได้ต้นนี้ยังไงลูกสดกินน้อยเลยรู้จักกับเรียงของผู้ชายใครมาลูก
ได้ใช่ไหม คุณยายเจียม ไม่แก่ นะครับ มากินข้าว ข้าววันนี้อะไรพี่เชียง มากินข้าวมาลูกมากินต่อ อืม นึกว่าลูกสาวหายไปแล้วนึกว่าใครขโมยลูกสาว ผมนะใครที่ยังไม่ได้กินข้าวก็ยืนด้วยกันนะครับนะฮะอาหารตอนเที่ยงวันนี้ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับบิดยิ้มสวยๆให้กล้องหน่อยสิ เอ๊ะ ยิ้มสวยๆหน่อยสิโอ้โหท่านบิดกำลังกินอร่อยเลย